ใหญ่เลยอะไรต่อยมีแต่น้ำแข็งบอกเลยว่ามันแล้วไม่ยกขึ้นมาจากน้ำแข็งก่อนเอามังเล็กมามังเล็กมังกับมังเราอ่ะนั่นแหละเอามาให้หมดอะไรปูอัดแซลมอนดองแล้วก็กุ้งแช่น้ำเปล่าแล้วก็กุ้งฟิตกุ้งประยุทธ์ปลาแซลมอนนี่แซลมอนสเต็กครึ่งกิโลปลาหมึกไข่ปลาหมึกบ้างทะเลถังสุกี้ถังอะไรเนี่ยกุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่อันนี้ปูดองปูไข่ดองลักซี่ขวดหนึ่งอ่อมปูน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่ไข่ปลาคาเวียร์ใช่อันนี้น้ำพริกปูไข่ขอเนี้ยจ้าที่เหลือคือน้ำแข็ง1 ถังเต็มเอาไว้ในน้ำแข็งก่อนไหม